TI เป็นคนเย็นชาจริงไหมถ้าพูดแบบแฟร์ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่ถ้าจะบอกว่า TI เนี่ยคือคนที่ไม่แคร์ใครพูดแทงใจคนไปทั่วหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปเลยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะตีความแบบง่ายเกินไปหน่อย TI เนี่ยครับมาจากคำว่า introverted บวกกับ thinking introverted เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้ครับส่วนคำว่า thinking ในความหมายของคาวจุงเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าการคิดไปเรื่อยๆหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะแต่มันคือการที่เอาความคิดต่างๆเนี่ยมาเชื่อมเข้าหากันครับ แล้วก็ตัดสินว่าอะไรมันสมเหตุสมผลอะไรไม่สมเหตุสมผลทางตรรกะนะเพราะฉะนั้นครับ TI ก็คือการตัดสินใจผ่านเหตุผลแต่เป็นเหตุผลที่อิงจากโลกภายในนะ TI เลยไม่ได้เริ่มจากคำว่าคนตรงหน้ารู้สึกยังไงแต่มันเริ่มจากคำว่าสิ่งนี้จริงไหมสมเหตุสมผลไหมสอดคล้องกันไหมและตรรกะเนี่ยมันผ่านหรือยังและนี่แหละครับคือจุดแข็งของ TI เนาะมันเลยเป็นฟังก์ชันที่เก่งเรื่องวิเคราะห์จับช่องโหว่หรือว่าตั้งคำถามรวมถึงมองเห็นความไม่สมเหตุสมผลของสิ่งต่างๆได้ไวมากครับ ฉะนั้นครับข้อเท็จจริงต่างๆที่เขาเก็บมาเนี่ยก็มักถูกเอามาใช้เพื่อดูว่ามันช่วยยืนยันแนวคิดในหัวเขาได้ไหมพี่ไอหลายคนเลยเป็นคนที่คิดลึกคิดเป็นระบบและมักมองอะไรต่างจากคนอื่นครับแต่ปัญหาคือเวลาคุณใช้ทีไอดูเย็นชาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจคนอื่นเสมอไปนะหลายครั้งมันคือเขาไม่รับรู้มากกว่าคือเขาโฟกัสที่ความเป็นจริงในหัวจนไม่ได้อ่านบรรยากาศก่อนไม่ได้อ่านก่อนว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงหรือว่าคำพูดเนี่ยไปกระทบใครไหม เพราะงั้นมันเลยดูเหมือนกับว่าไม่แคร์ครับทั้งที่จริงเนี่ยพอมารู้ทีหลังว่าตัวเองทำร้ายใครหลายคนก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะและยุงก็เขียนไว้ตรงๆเลยว่าการตัดสินใจของ TI เนี่ยอาจดูเย็นดูแข็งดูไม่ยืดหยุ่นได้แต่ในอีกด้านยุงก็ไม่ได้บอกว่า TI เป็นคนที่ใจร้ายเสมอไปนะครับเขาเขียนไว้ว่าคนแบบเนี้ยเนี่ยอาจจะดูสุภาพดูเป็นมิตรและดูใจดีได้ด้วยฉะนั้น TI เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่เย็นชาเสมอไปเนาะและก็เหมือนกับทุกฟังก์ชันครับถ้ามันไม่สมดุลเนี่ย ก็จะเริ่มส่งผลเสียได้เหมือนกัน อย่าง TI เนี่ยถ้าไม่สมดุลก็จะเริ่มเอาตรรกะของตัวเองนำทุกอย่างเลยจนบางทีเนี่ยสิ่งที่คิดว่าจริงอาจจะจริงแค่ในหัวของตัวเองเนาะยุ่งเลยเตือนเอาไว้ว่า TI เนี่ยมีแนวโน้มจะปิดข้อเท็จจริงให้เข้ากับภาพในหัวของตัวเองหรือไม่ก็เมินข้อเท็จจริงไปเลยเพราะว่ามันขัดกับระบบที่ตัวเองเชื่อเนาะฉะนั้น TI เนี่ยเลยอาจจะดูเหมือนคนดื้อคนแข็งแล้วก็เรียนช้ามากๆได้โจทย์ของ TI จึงเป็นการหันมองโลกภายนอกมากขึ้นครับถ้าพูดในภาษาที่คน MBTI คุ้นๆเนี่ย ก็คือการเอา FE มาถ่วงดุลครับจะได้ไม่ได้มองแค่ตรรกะภายในหัวตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเข้าใจบรรยากาศแล้วก็บริบทในตอนนั้นด้วยเช่นเดียวกันและนี่แหละครับคือ TI ใครที่เป็น TI เคยเสียใจเวลาที่พูดทำร้ายจิตใจใครไหมครับ แล้วรับมือกันยังไง มาแชร์กันอย่างสุภาพใต้คอมเมนต์เลยครับ